หมาบ้านไหนขนร่วงผิวแห้งคันเกาบ่อยๆบ้างเราอยากแนะนำวิตามินแบบขนมจาก Gentle Paw ชนิดเม็ดนิ่มเคี้ยวง่ายกลิ่นหอมน้องหมาแก่ก็สามารถกินได้สบายให้กินวันละ1เม็ดต่อน้ำหนักตัว2กิโลกรัมสูตรนี้เข้มข้นมากบำรุงถึงรากขนลดขนร่วงช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัด1กระปุกมี114เม็ดคิดค้นสูตรร่วมกับสัตวแพทย์ปลอดภัยมั่นใจได้เลยใครอยากดูแลน้องแบบจริงจังกดที่ตะกร้าได้เลย